วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมแมวกันนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะแล้วสักครู่นะคะแมวบ้านสิครับนี่ก็คือเพื่อนข้างบ้านนะคะเพื่อนข้างบ้านวันนี้นะคะเราสักครู่นะคะเพื่อนเล่นหรือไม่ตอนนี้เขาก็กำลังเล่นเกมเหมือนกันนะคะใช่เรืออย่าไปสนใจนะครับเดี๋ยวตอนนี้มาเล่นกันนะคะมันบ้าๆบอๆครับกาย เดี๋ยวนะคะ กาย แล้วค่ะนี่ค่ะน้องแมวเขากำลังเกิดลูกนะคะนี่ค่ะลูกแมวของเรานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะคะกินอาหารนะคะน้องแมวขาดแคลนมากนะคะเราต้องไปซื้ออาหารให้เจ้าแมวเดี๋ยวต้องชื่อมันก่อนนะคะตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวนะคะราคาชื่อน้องมงนะคะมาดูว่ามาดูเอาวันใช้ที่ค่ะมันใช้ที่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนะคะรอสักครู่นะคะไม่ทราบว่าเครื่องจะเป็นอะไรอยู่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะนี่นะคะตอนนี้เราก็กลับมาเล่นกันต่อนะคะอย่าไปสนใจมันเลยครับมันบ้องครับไอหวานคนนี้นะค่ะอันนี้ก็เราเปิดนะคะไม่ได้เล่นกันเลยค่ะรบกวนรำคาญมากเลยค่ะเอาเฮ้ยทำไมไม่ในนั้นนะคะ